วัสดีค่ะสำหรับผู้ที่สนใจทำข้อสอบ STOU EPT นะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะมาฝึกอ่านข้อสอบ Part Reading กันค่ะ Part Reading ของ STOU EPT นะคะอย่างที่เรารีวิวกันไปในภาพรวมของข้อสอบนะคะว่ามันจะมีประมาณ 5-6 passage นะคะแล้วก็เป็นพาร์ทที่มีน้ำหนักของคะแนนและจำนวนข้อเนี่ยมากที่สุดในตัวข้อสอบเลยค่ะก็คือมีทั้งหมด40 ข้อค่ะแล้วก็ 5-6 passage เนี่ยก็จะเป็น passage ย่อยๆแบ่งกันแล้วแต่ละ passage เนี่ยเขาก็จะมีความยาวความสั้นเนี่ยแตกต่างกันไปแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยในแต่ละ passage จะมีไม่เกิน6 paragraph นะคะมันก็จะมี paragraph ย่อยๆข้างในแล้วเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวเกินไปนะคะเป็นเรื่องที่เราเข้าถึงได้อ่านแล้วสามารถทำความเข้าใจได้นะคะวันนี้เราก็เลยมาลองให้ฝึกอ่านกันค่ะเป็นแพทเทิร์นของ passage ที่เจอมาในข้อสอบรอบล่าสุดเลยนะคะของ STOU EPT ค่ะมีด้วยกันทั้งหมด6 paragraph ด้วยกันนะคะเป็นเรื่องราวของ white water rafting นั่นคือการล่องแพนะคะในแถบ South East Asia ค่ะเรามาลองฝึกอ่านนะคะการฝึกอ่านเนี่ยก็คือฝึกดูนะคะว่าถ้าเป็นข้อสอบจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถอ่านทำความเข้าใจได้ประมาณนี้ไหมแล้วก็ใช้เวลาในการอ่านแบบเขาเรียกอะไรอะทำเวลาได้ดีไหมนะคะจากตัวข้อสอบนะคะเราไปเซิร์ฟลองรีวิวตัว passage กันเลยค่ะนะคะเราจะเห็นว่าภาพรวม passage นะคะมันจะมีการแบ่งเห็นไหมคะมันจะมีตัวเลขข้างหน้าเนี่ยค่ะก็คือเป็นตัวเลขที่บอกว่าเป็น paragraph ไหนนะคะเราจะเห็นว่ามันมีทั้งหมดด้วยกัน6 paragraph ซึ่งตัวเลขข้างหน้าจะช่วยเราเวลาหาคำตอบของตัวคำถามนั่นเองเพราะบางทีคำถามจะถามว่า paragraph ไหนพูดถึงเรื่องนี้ไว้เห็นไหมคะ paragraph ไหนเป็นตัวสรุปเรื่องนี้หรืออาจจะมีคำถามประมาณว่าข้อไหนพูดผิดเกี่ยวกับ paragraph ที่2ข้อไหนถูกเกี่ยวกับ paragraph ที่4ก็จะทำให้เรากลับมาหาคำตอบได้อย่างรวดเร็วในแต่ละ paragraph นั้นๆนะคะแต่เวลาในการทำข้อสอบจริงเนี่ยเนื่องจาก STOU เนี่ยเขาจะทำข้อสอบผ่านคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นการอ่านเนี่ยเวลาอ่านผ่านคอมพิวเตอร์บางทีความสายตาสั้นสายตายาวของแต่ละคนเนาะอาจจะมีผลกับหน้าจอเวลาทำเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้เขาเรียกอะไรสโครลบาร์นะคะในการขยายฟอนต์ที่ตัวหน้าจอได้หรือในการใช้สโครลบาร์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้บางทีอาจจะอยากอ่านเน้นๆแต่ละพารากราฟนั้นก็สโครลบาร์ขยายเน้นแค่พารากราฟที่1สมมติเราทำเนี่ยใน iPad เราก็ขยายอย่างนี้แต่ถ้าเราอยากเห็นภาพรวมเนี่ยเราก็อาจจะสโครลบาร์ให้เล็กลงแล้วก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมด 5-6 พารากราฟนะคะคือเรารีวิวเนี่ยมันเป็นใน iPad มันไม่ได้เห็นทุกพารากราฟรวมกันในหน้าเดียวเนื่องจากตัวอักษรมันจะเล็กเกินไปจะไม่ถนัดแต่ข้อสอบจริงเราสามารถเห็นทุกพารากราฟในหน้าเดียวได้นะคะในหน้าเดียวได้เพื่อเห็นภาพรวมองค์ข้อสอบทั้งหมดนี้เราไปลองรีวิวกันแต่ละพารากราฟเลยนะคะฝึกอ่านดูก็จะเป็นเรื่องราวเนื้อหาประมาณนี้นะคะพารากราฟแรกนะคะเราใบ้ไปแล้วนะคะเป็นเรื่องของ white water rafting ก็คือเป็นเรื่องของการล่องแพใน Southeast Asiaแอบบอกนิดนึงว่าข้อสอบบางทีนะคะเขาจะไม่ให้ชื่อเรื่องมานะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเอาชื่อเรื่องไว้เป็นคำถามว่า from this passage what is the best title of this passage ประมาณนี้ก็คือให้เราอ่านจาก 5-6 พารากราฟแล้วเรามาตั้งชื่อเรื่องให้เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ให้ชื่อเรื่องมานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกันก็คือจะไม่ให้ชื่อเรื่องแต่เราแอบบอกชื่อเรื่องไปแล้วนั่นเองนะคะข้อที่1นะคะพารากราฟที่1ไม่ใช่ข้อที่1พารากราฟที่1บอกว่า there's a special kind of inner peace achieved when you float down mighty river คือแม่น้ำที่ทรงพลังนะคะเหมือนกับมีความสงบในจิตใจ inner peace or along beautiful sandy coastline in nothing but a kayak แต่ว่าหรือว่าบางทีล่องไปในชายฝั่งที่สวยงามในสิ่งที่เรียกว่าคายักก็คือเรือคายักนั่นเอง on the flip side of the coin ในอีกด้านหนึ่งของเหรียญนะคะเขาบอกว่า the pure adrenaline of white water rafting เขาบอกว่าสารอะดรีนาลีนของการล่องแพเนี่ย as you rush over rapid is hard to match with any other activity เหมือนมีอะดรีนาลีนหลั่งเราล่องแพออกมา
Fortunately of the water enthusiasts ก็คือเป็นโชคดีของพวกที่ชอบกิจกรรมทางน้ำ Both types are abundantly available in Southeast Asia กิจกรรมทั้งสองแบบนั้นมีอยู่ใน Southeast Asia นี่คือพารากราฟที่1ก็เห็นเป็นการเปิดเรื่องพอพารากราฟที่2 which is long coastline มีชายฝั่งที่ยาว is no surprise that there are plenty of places to go kayaking in Vietnam ไม่มีชายฝั่งที่ยาวนะคะก็ไม่แปลกใจเลยที่จะมีกิจกรรมสถานที่ที่ให้ไปคายักเยอะแยะเลยในเวียดนาม rather than list dozens of towns along the coast นะคะ there are 3 standout location มี3 location เด่นๆสำหรับการคายักกิ้งใน country ก็คือในประเทศเวียดนาม in the country นี้ก็ต้องหมายถึงเวียดนามแน่นอนเพราะอยู่ในพารากราฟเดียวกันนะคะ first in Ba Be Lake อันแรกก็คือในทะเลสาบบาเบเลกนะคะ located in a national park in the northern reach of the country. The lake is the largest freshwater lake in Vietnam and features stunning mountain views all around นี่พูดถึงแห่งที่1นะคะอันนี้ก็คือแหล่งที่1แหล่งที่2 next is the famous Ha Long Bay แหล่งที่2 and nearby Cat Ba Island. Kayaking here is a great way to take in the views of spectacular UNESCO World Heritage Site สมมติคำถามอาจจะถามได้ว่าUNESCO World Heritage Site for kayaking where is the UNESCO World Heritage Site for kayaking เราก็จะหาได้จากคีย์เวิร์ดตรงนี้ว่ามันอยู่ที่เวียดนามนั่นเองนะคะส่วนสถานที่ที่3ก็คือIn the far south, kayaking ride among the floating market and village of the Mekong Delta สามเหลี่ยมแม่โขง is both a great water activity and cultural experience เห็นการแบ่งย่อยพารากราฟว่าพารากราฟที่2พูดถึงเวียดนามนะคะทีนี้พารากราฟที่3พูดถึงลาว Over in Laos where much of the country revolve around the mighty แม่โขง River ก็คือลาวเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำโขง Kayaking options are also plentiful ก็มีกิจกรรมคายักมากมายเลยนะคะคายักทัวร์ to various attractions like the Park U Cave can be had from หลวงพระบาง as the river continues south it grow more violent แม่น้ำก็จะแรงขึ้น and the current stronger คลื่นก็จะแรงขึ้น as such in วังเวียงมีวังเวียงอีก and down in the 4,000 islands more exciting kayaking trip can be had compared to the sedate water around หลวงพระบางพารากราฟถัดมาพูดหลวงพระบางพอสุดท้ายพารากราฟที่4 for a mix of kayaking and authentic cultural experience โตนเลสาบเลก in Cambodia เห็นไหมคะเขาจะแบ่งเลยนะคะอันแรกเวียดนามอันที่2ลาวอันที่3 Cambodia is a great option plan a day or more here on the calm waters of the lake as your group visits various floating villages and market where the local population continue to live their life in traditional waysพารากราฟ4 Cambodia พารากราฟที่5มาแล้ว in southern Thailand kayaking around the calm water of Phang Nga Bay discovering small islands covered in jungle is an extremely peaceful experience. For more action head up north where Chiang Mai has become the prime location for whitewater rafting in all of Southeast Asia as the roaring Mae Tang River contains many rapid and powerful currentsพารากราฟที่5พูดถึงไทยแลนด์ว่ามีที่ใต้แล้วก็ที่ทางเหนือพารากราฟสุดท้ายค่ะ which is long coastline and mighty rivers there are plenty of kayaking and rafting to be had in Southeast Asia เห็นไหมพารากราฟสุดท้ายจะเป็นพารากราฟสรุปว่าทำไม Southeast Asia ถึงเป็น popular destination สำหรับ whitewater rafting and why this list is far from exhaustive it features what we consider to be the top kayaking location in the region ก็เลยบอกว่า Southeast Asia เนี่ยเป็น top location for kayaking นะคะเนี่ยค่ะ6 passage 6 พารากราฟใน1 passage จะเห็นว่ามันแบ่งชัดเจนเพราะเราอย่าเพิ่งไปตกใจเวลาเปิดคลิกไปแล้วเจอแพสเซจนี้ยาวมากเลยแบบจะอ่านรู้เรื่องไหมอย่าเพิ่งตกใจอันนี้เห็นไหมคะก็ยาวแต่เราจะเห็นการช่วยเหลือของเขาคือเขาแบ่งเป็นพารากราฟย่อยๆค่ะให้เราอ่านแล้วแบบทำความเข้าใจแต่ละพารากราฟได้แล้วจะเห็นใจความแต่ละพารากราฟที่ชัดเจนแตกต่างกันไปนะคะแล้วก็ภาพเนี่ยเราจะเห็นภาพรวมเวลาเราอ่านเรื่องจบละเพราะฉะนั้นคำถามเนี่ยก็จะอยู่ในตัว passage ในตัวแต่ละ6 พารากราฟทั้งหมดเลยนะคะฝึกอ่านประมาณนี้นะคะแล้วนี่ก็เป็นลักษณะข้อสอบ SCLU Reading นะคะที่เราเก็บมาฝากกันจากรอบล่าสุดค่ะ